ข้อคิดเพื่อความสำเร็จผู้ที่ใบหน้าปราศจากรอยยิ้มไม่ควรคิดทำการค้าแม้แต่พระเจ้าก็ไม่สามารถช่วยคนที่ไม่คิดจะไขว่คว้าโอกาสคนที่ไม่คิดจะอ่านหนังสือนั้นไม่ต่างอะไรกับคนที่อ่านหนังสือไม่ออกจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่มีแต่ความมุ่งมั่นตั้งใจจิตวิญญาณที่อ่อนแอมีแต่ความปรารถนาจุดเทียนให้เกิดแสงสว่างดีกว่าประณามความมืดเพชรที่มีตำหนิยังมีคุณค่ากว่าก้อนหินที่เกลี้ยงเก่าจงรีบมุงหลังคาก่อนฤดูฝนจะมาถึงจงขุดบ่อก่อนฤดูแล้งจะมาเยือนคนที่ร่ำรวยคือคนที่รู้จักคำว่าพอนกที่อยู่ในกำมือมีค่ามากกว่านกเป็นร้อยที่อยู่ในป่าคนไม่สามารถจับลูกเสือได้โดยไม่เข้าถ้ำเสือถ้าคุณอยากรู้จักอดีตของตัวเองให้ดูความเป็นไปในปัจจุบันถ้าคุณอยากรู้จักอนาคตให้ดูความเป็นไปในปัจจุบันเช่นกันคนฉลาดปรับตัวตามสถานการณ์ได้เช่นน้ำเปลี่ยนรูปร่างตามภาชนะที่ใส่ให้ปลาแก่มนุษย์คุณเลี้ยงเขาได้หนึ่งวันสอนเขาตกปลาคุณเลี้ยงเขาได้ตลอดชีวิตชีวิตบางส่วนของเราขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำบางส่วนขึ้นอยู่กับเพื่อนที่เราเลือกคบด้วยระยะเวลาและความมานะอดทนใบหม่อนจะกลายเป็นเสื้อคลุมผ้าไหมคิดวางแผนเพียงหนึ่งปีจงปลูกข้าวโพดถ้าคิดวางแผน10ปีจงปลูกต้นไม้ถ้าคิดวางแผนชั่วชีวิตจงให้การฝึกฝนและการศึกษาแก่เพื่อนมนุษย์อยากรู้จักถนนข้างหน้าจงถามคนที่เดินทางกลับมาการสนทนากับผู้มีปัญญาแม้เพียงหนึ่งประโยคดีกว่าเล่าเรียนศึกษานับ10ปีหว่านเมล็ดมากย่อมได้ผลผลิตมากหว่านเมล็ดน้อยย่อมได้ผลผลิตน้อยการเดินทางพันไมล์เริ่มต้นด้วยก้าวแรกถ้าคุณอยากล่วงรู้จิตใจของมนุษย์คนไหนจงฟังสิ่งที่เขาพูดจงทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆมีความสุขคนที่อยู่ห่างไกลจึงจะเดินทางมาหาคุณม้าไม่สามารถมีน้ำหนักตัวเพิ่มได้โดยไม่ให้อาหารพิเศษเพิ่มชั้นใดมนุษย์ไม่สามารถร่ำรวยได้โดยไม่หารายได้พิเศษเพิ่มชั้นนั้นคนที่ถามบ่อยๆจะโง่เพียง5นาทีแต่คนที่ไม่รู้จักถามจะโง่ตลอดไปถ้าคุณไม่ขยันเรียนตอนที่ยังอายุยังน้อยจะต้องเสียใจในความล้มเหลวเมื่อโตขึ้นถ้าคุณไม่เคยทำเรื่องเลวร้ายยายต้องกลัวว่าพูดผีจะมาเคาะประตูผู้ใดที่มัวนั่งรอเป็ดย่างลอยมาเข้าปากก็ต้องรอต่อไปอีกนานบรรดากลยุทธ์ทั้งหลายทั้งปวงการตระหนักรู้ว่าเมื่อใดที่สมควรหยุดคือกลยุทธ์ที่ดีที่สุดต้นสนยังคงเขียวสดใสในฤดูหนาวสติปัญญาคงอยู่ได้แม้ในช่วงที่เผชิญวิกฤตอัญมณีไม่สามารถเป็นประกายแวววาวโดยไม่ผ่านการเจรไนมนุษย์ไม่สามารถสมบูรณ์แบบโดยไม่ผ่านความทุกข์ยากถ้าคุณไม่มุ่งมั่นที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดคุณย่อมล้มเหลวในสิ่งนั้นถ้าไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าคุณทำอะไรลงไป
จงอย่าทำซะเลยดีกว่าจงอย่าหวาดกลัวการเจริญเติบโตอย่างเชื่องช้าแต่จงกลัวความหยุดนิ่งเท่านั้น